อิหร่านปัจจุบันมีความต้องการในการใช้กระแสไฟฟ้าอย่างมากที่สุดอิหร่านพร้อมด้วยประเทศต่างๆกำลังพยายามที่จะนำเอาพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งยวดและด้วยการสร้างฐานการผลิตพลังงานนี้ตามคำสั่งของอิหม่ามโคเมนีเราจะผลิตพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติและในปัจจุบันเรากำลังก้าวเข้าใกล้ความสำเร็จนี้แล้ว